พวกเราจะไม่พูดถึงพฤติกรรมที่น่ารำคาญของนักท่องเที่ยวอิสราเอลในประเทศไทยแต่จะพูดถึงเรื่องที่น่ากลัวกว่านั้นคือการลักลอบนำอวัยวะไปอย่างผิดกฎหมายที่พวกเขากระทำยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องนี้ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาโลกได้เฝ้าติดตามความขัดแย้งที่ไม่รู้จบระหว่างปาเลสไตน์และอิสราเอลความขัดแย้งนี้ไม่เพียงเต็มไปด้วยข้อกล่าวหาเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากถิ่นฐานเท่านั้นแต่ยังซ่อนทฤษฎีสมคบคิดที่มืดมนและน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมนั่นคือข้อสงสัยเกี่ยวกับการลักลอบขโมยอวัยวะอย่างผิดกฎหมายข้อกล่าวหาที่หากพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงก็จะถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงวันนี้เราจะดำดิ่งลงไปในทฤษฎีนี้ตรวจสอบหลักฐานต่างๆที่เกิดขึ้นและพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมหลายฝ่ายจึงเชื่อว่าการกระทำอันโหดร้ายนี้เกิดขึ้นจริงจงเตรียมตัวให้ดีเพราะสิ่งที่เราจะพูดถึงอาจทำให้คุณขนลุกได้มาเริ่มกันด้วยข้อเท็จจริงที่ทั้งน่าสนใจและชวนให้สงสัยในปีค.ศ. 1986หน่วยแพทย์ของกองกำลังป้องกันอิสราเอล IDF ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขของอิสราเอลได้ก่อตั้งธนาคารผิวหนังแห่งชาติอิสราเอลขึ้นจุดประสงค์อย่างเป็นทางการนั้นดูสูงส่งคือเพื่อรักษาผู้ที่มีบาดแผลไฟล้าหรือผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์ขนาดใหญ่โดยใช้ผิวหนังจากร่างผู้เสียชีวิตแต่มีบางอย่างที่ดูแปลกธนาคารผิวหนังแห่งนี้ไม่ใช่ธนาคารผิวหนังทั่วไปเพราะถูกระบุว่าเป็นธนาคารผิวหนังที่ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่กว่าธนาคารผิวหนังของสหรัฐอเมริกาที่เปิดดำเนินการมาก่อนกว่า40ปีลองจินตนาการดูว่าในปัจจุบันผิวหนังมนุษย์ที่จัดเก็บไว้นั้นมีพื้นที่ถึง170ตารางเมตรสิ่งนี้ก่อให้เกิดคำถามใหญ่ทำไมประเทศที่มีประชากรค่อนข้างน้อยอย่างอิสราเอลจึงสามารถมีธนาคารผิวหนังที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหนือกว่าประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาได้ผิวหนังทั้งหมดนี้มาจากที่ใดกันแน่จึงเกิดความสงสัยว่าอวัยวะเหล่านี้อาจไม่ได้มาจากผู้บริจาคโดยสมัครใจแต่ถูกนำมาอย่างผิดกฎหมายจากร่างของชาวปาเลสไตน์ที่เสียชีวิตภายใต้การยึดครองของอิสราเอลความสงสัยนี้ไม่ใช่เพียงเสียงกระซิบเท่านั้นในปีค.ศ. 2009โลกถูกสั่นสะเทือนด้วยบทความของนักข่าวชาวสวีเดนชื่อโดนัลด์บอสตรอมบนสื่อ Aftonbladetบอสตรอมได้เปิดเผยข้อกล่าวหาอย่างตรงไปตรงมาว่าทหารอิสราเอลขโมยอวัยวะของชายชาวปาเลสไตน์หลังจากสังหารพวกเขาจากการสืบสวนเชิงลึกของเขาบอสตรอมชี้ให้เห็นถึงแคมเปญบริจาคอวัยวะของอิสราเอลในปี 1992 ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ก็เกิดขึ้นพร้อมกับการหายตัวไปของชายหนุ่มปาเลสไตน์จำนวนมากเมื่อศพของพวกเขาถูกส่งกลับมาในที่สุดสภาพศพเหล่านั้นก็น่าสงสัยอย่างยิ่งศพถูกส่งกลับมาในโรงที่ปิดผนึกแน่นและถูกสั่งห้ามเปิดเด็ดขาดทางการอิสราเอลยังบังคับให้ครอบครัวทำการฝังในตอนกลางคืนทันทีโดยไม่ให้มีพิธีใดๆขั้นตอนเช่นนี้ถือว่าไม่ปกติอย่างมากและสร้างความสงสัยอย่างหนักบอสตรอมยังได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่สหประชาชาติในปาเลสไตน์ที่ยืนยันว่ามีการขโมยอวัยวะจำนวนมากเกิดขึ้นจริงแต่พวกเขาไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ที่หนักที่สุดคือเขาได้พบกับครอบครัวหนึ่งที่เล่าโศกนาฏกรรมของบุตรชายวัย19ปีของพวกเขาหลังจากถูกทหารอิสราเอลจับกุมและถูกนำตัวไปยังสถาบันนิติเวชอบูคาบีในเทลอาวีฟศพของบุตรชายถูกส่งกลับมาหลังจาก5วันในสภาพไร้ลมหายใจและที่น่าสยดสยองที่สุดคือมีรอยเย็บยาวบนร่างกายอวัยวะสำคัญตั้งแต่ลำคอถึงท้องได้ถูกนำออกไปทั้งหมดไม่มีคำอธิบายไม่มีคำขอโทษและไม่มีการชดเชยใดๆแม้บอสตรอมจะไม่ได้แนบภาพถ่ายหรือวิดีโอเป็นหลักฐานโดยตรงแต่บทความนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ไปทั่วโลกรัฐบาลอิสราเอลตอบโต้รุนแรงเรียกร้องให้สวีเดนขอโทษและกล่าวหาว่าบทความนี้เป็นการต่อต้านชาวยิวอย่างไรก็ตามรัฐบาลสวีเดนปฏิเสธที่จะขอโทษโดยยืนยันในหลักการเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างไรก็ตามหลักฐานที่น่าตกตะลึงที่สุดกลับมาจากภายในอิสราเอลเองอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติเวชแห่งอิสราเอลดรเยฮูดาฮิตได้ยอมรับเรื่องนี้อย่างเปิดเผยในการให้สัมภาษณ์ลับเมื่อปี 2000 ซึ่งภายหลังถูกเผยแพร่ในปี 2009 เขาระบุว่าผู้เชี่ยวชาญในสถาบันอบูคาบีได้ทำการเก็บผิวหนังกระจกตาลิ้นหัวใจและกระดูกจากศพของทหารอิสราเอลพลเรือนชาวปาเลสไตน์และแรงงานต่างชาติจริงที่น่าสยดสยองยิ่งกว่านั้นดรฮิตยอมรับว่าการปฏิบัติเหล่านี้มักทำโดยไม่ได้รับอนุญาตจากตัวบุคคลหรือครอบครัวของพวกเขาและเพื่อปกปิดรอยดวงตาของผู้เสียชีวิตที่ถูกนำกระจกตาออกจะถูกปิดอย่างมิดชิดเพื่อไม่ให้ครอบครัวสงสัยในปี 2004 หลังจากรายละเอียดเหล่านี้ถูกเปิดเผยดรฮิตถูกปลดออกจากตำแหน่งต่อมากองทัพอิสราเอลก็ยอมรับว่ามีโครงการเก็บอวัยวะดังกล่าวจริงแต่รีบเสริมว่าการปฏิบัตินั้นได้ยุติลงตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1990 แล้วและจะไม่เกิดขึ้นอีกเป็นคำยอมรับที่ฟังดูสับสนเช่นเราเคยทำแต่ตอนนี้ไม่ทำแล้วเรื่องนี้น่าเชื่อจริงหรือไม่ใช่เพียงดรฮิตเท่านั้นศาสตราจารย์ด้านมนุษยวิทยาชาวอิสราเอลดรเมยิราไว้ก็ให้การยืนยันในทำนองเดียวกันระหว่างปี 1996 ถึง 2002 เธอเป็นพยานด้วยตาตนเองว่ามีการนำอวัยวะจากศพชาวปาเลสไตน์โดยไม่ได้รับความยินยอมโดยเธอบรรยายถึงการเก็บกระจกตาลิ้นหัวใจผิวหนังบริเวณหลังและ
อวัยวะอื่นๆที่ครอบครัวมักไม่ทันสังเกตเห็นนอกจากนี้แหล่งข่าวนิรนามที่ทำงานในสถาบันนิติเวชอิสราเอลยังเปิดเผยอีกว่าการเก็บอวัยวะอย่างผิดปกติเหล่านี้ดำเนินต่อเนื่องมาประมาณ 24 ปีแล้วว่าทุกอย่างที่สามารถนำออกจากร่างได้ก็จะถูกำออกไปโศกนาฏกรรมด้านมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นในกาซาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2023 ได้นำประเด็นข้อสงสัยเรื่องการขโมยอวัยวะกลับมาอีกครั้งกลุ่มสิทธิมนุษยชน Euromediator Human Rights Monitor หรือ Euramid Monitor สงสัยว่าอิสราเอลได้ขโมยศพจากศูนย์การแพทย์อันชีฟาและโรงพยาบาลอินโดนีเซียในกาซาเหนือ Euromid Monitor ได้บันทึกการยึดศพหลายสิบศพโดยกองทัพอิสราเอลรวมถึงข้อกล่าวหาว่ามีการขุดศพขึ้นจากหลุมฝังศพหมู่ในลานโรงพยาบาลอันชีฟาหลังจากศพเหล่านี้ถูกส่งกลับผ่านคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ในกาซาก็ได้ทำการตรวจสอบผลลัพธ์นั้นน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งพวกเขาพบหลักฐานของอวัยวะที่ถูกนำออกอย่างเป็นระบบและเป็นมืออาชีพรวมถึงกระจกตาโคเคลียร์อวัยวะการได้ยินตับไตและหัวใจศพที่ถูกส่งกลับยังมีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างอย่างเห็นได้ชัดคาดว่าเกิดจากการนำอวัยวะสำคัญออกบางศพอยู่ในสภาพที่สยองขวัญเช่นศีรษะถูกตัดออกมือถูกมัดหรือดวงตาถูกปิดทับดร.คัสซัน อบูซิตาศัลยแพทย์ตกแต่งชาวอังกฤษปาเลสไตน์ซึ่งให้การตามหลักฐานภาพถ่ายศพระบุว่าอวัยวะอย่างปอดหัวใจไตและตับถูกนำออกผ่านขั้นตอนผ่าตัดที่ประณีตและเป็นมืออาชีพหนักชี้ว่าเป็นผลงานของผู้เชี่ยวชาญแม้ว่าการตรวจนิติเวชท่ามกลางสงครามจะมีข้อจำกัดอย่างมากแต่ผลการตรวจเหล่านี้ได้เพิ่มความสงสัยอย่างต่อเนื่องอิสราเอลยังมีประวัติการกักเก็บศพชาวปาเลสไตน์ไว้ไม่ยอมส่งคืนให้ครอบครัวรวมถึงสถานที่ที่เรียกว่าสุสานหมายเลข Cemeteries of Numbers ซึ่งห้ามประชาชนเข้าถึงการปฏิบัติเช่นนี้การปฏิเสธไม่ส่งคืนศพถือเป็นการลงโทษแบบเหมารวมซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างชัดเจนตามกฎหมายระหว่างประเทศมีข้อมูลอีกประการหนึ่งที่น่าสนใจและมักถูกเชื่อมโยงกับข้อสงสัยนี้ในปี 2003 อิสราเอลถูกบันทึกว่าเป็นประเทศที่มีอัตราผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังสูงเป็นอันดับ2ของโลกแม้ตัวเลขนี้จะลดลงจากการรณรงค์ด้านสุขภาพแต่หลายฝ่ายเชื่อว่าธนาคารผิวหนังของอิสราเอลอาจมีบทบาทด้วยผิวหนังที่เก็บไว้ที่นั่นนอกจากใช้รักษาผู้ป่วยแผลไฟวกรุนแรงแล้วอาจถูกใช้เพื่อรักษาผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังด้วยอัตรามะเร็งผิวหนังที่สูงนี้ยังถูกเชื่อมโยงกับข้อเท็จจริงที่ว่าประชากรส่วนใหญ่ของอิสราเอลไม่ใช่ชนพื้นเมืองดั้งเดิมของดินแดนดังกล่าวและอาจมีความสามารถในการปรับตัวของผิวแตกต่างจากสภาพอากาศของปาเลสไตน์ซึ่งก่อให้เกิดการคาดเดาเพิ่มเติมเกี่ยวกับความต้องการทรัพยากรผิวหนังเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการสืบสวนของ CNN ในปี 2008 เคยระบุว่าอิสราเอลเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้ามนุษย์ด้านอวัยวะผิดกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งยิ่งทำให้ข้อสงสัยเหล่านี้ทวีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วข้อสรุปคืออะไรในด้านหนึ่งอิสราเอลได้ปฏิเสธอย่างเป็นทางการโดยกล่าวว่าการปฏิบัติเช่นนี้ได้ยุติไปนานแล้วแต่อีกด้านหนึ่งเรามีคำให้การจากนักข่าวการยอมรับจากอดีตผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์ของอิสราเอลคำให้การของศาสตราจารย์ตลอดจนข้อค้นพบล่าสุดจากกาซาที่แสดงให้เห็นถึงสัญญาณอันชัดเจนว่าการปฏิบัตินี้อาจยังคงเกิดขึ้นต่อไปนี่คือทฤษฎีสมคบคิดที่มีข้อเท็จจริงจำนวนมากรองรับถูกปฏิเสธแต่ก็ถูกยืนยันในเวลาเดียวกันจนทำให้หลายคนสับสนที่แน่นอนคือการลักลอบขโมยอวัยวะอย่างผิดกฎหมายถือเป็นการละเมิดอย่างร้ายแรงต่ออนุสัญญาเจนีวาและกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องราวนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าความขัดแย้งมีมิติที่ซับซ้อนและมืดมนเพียงใดซึ่งมักไม่ปรากฏต่อสายตาโลกภายนอกตอนนี้ถึงตาคุณแล้วหลังจากได้ยินข้อมูลและหลักฐานทั้งหมดนี้คุณเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดนี้หรือไม่หรือคุณมีมุมมองอื่นแสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างมาร่วมกันถกเถียงประเด็นสำคัญนี้อย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผลอย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลเป็นประโยชน์ฝากคอมเมนต์ไว้และกดติดตามช่องนี้เพื่อไม่พลาดการพูดคุยที่น่าสนใจครั้งต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป